เป๊ปจะมาถามหลังจากเราถ่ายหนังจบไปแล้วถ่ายซีรีส์จบไปแล้วคำถามคือฉากไหนที่ย้อนกลับไปได้แล้วอยากแก้ไขบ้างผมไม่มีเฮ้ยไอ้นี่พูดจริงๆนะเนี่ยจริงปะพูดจริงๆเพราะรู้สึกว่าเต็มที่ไปแล้วอะแบบเต็มที่กับไอเนี่ยเมื่อกี้มันคิดอยู่เลยว่าไม่มีอยากแก้แล้วพอหนูบอกไม่มีอ่ะเพราะถ้าเต็มที่ไปแล้วอ่ะเมื่อกี้ช็อกเลยนะไม่มีเหมือนกันครับมีนิดนึงทางไหนถ้าย้อนกลับไปได้แล้วอยากแก้ตอนนี้ที่เราจะให้เล่นเหรอเดี๋ยวจะเปิดคิวใหม่ให้ได้รีชูดใช่ชุดใหม่พี่เป๊ปจะโทรหาโดเรมอนก่อนแล้วเดี๋ยวพี่เป๊ปจะย้อนไทม์นะจีนออกไปฉากที่รู้สึกว่ามันตะขัดตะขวงก็คือฉากที่รู้ความจริงตอนนี้แก้วตกแตกใช่รู้สึกว่าวันนั้นลอยไปแล้วใช่ครับแต่ถามว่ามันออกมันได้แหละแต่ถ้าย้อนกลับไปอ่ะหนูอยากกลับไปแก้จากนี้ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดสมมติกลับไปคือจะแก้ให้ตัวเองไม่ลอยหรือว่ารู้สึกว่าตอนนั้นมันหมดพลังอะครับแล้วแบบรู้สึกว่ามันไม่เต็มฟีลลิ่งของมันใช่ครับแต่สำหรับพี่ว่าผมเล่นได้ดีแล้วนะโอเคมากๆแล้วที่เห็นนะมากจริงๆทำไมดูเป็นตัวร้ายคนเดียวเลยวะไม่อยากเปิดเราเล่นไม่แต่คิดว่านักแสดงทุกคนก็เต็มที่กับทุกๆซีนที่ผ่านมาแล้วล่ะเอาจริงๆก็บางทีมันอาจจะเป็นแค่เรื่องจังหวะเวลาอากาศทุกอย่างรวมกันแต่เชื่อในตัวผู้กำกับว่าผู้กำกับเขาเป็นคนเห็นมอเนาะเราก็เชื่อผู้กำกับที่สุดถ้าผู้กำกับบอกโอเคมันก็โอเคถ้ามีอะไรผิดพลาดพี่รับไปเองค่ะจบปะงั้นตอบใหม่ไม่มีแล้วครับรู้สึกว่าเต็มที่กับทุกฉากพี่อย่างโอเคแล้วทุกอย่างแบบเต็มที่ครับเพราะว่าทุกคนตั้งใจแล้วก็ถ้าผู้กำกับบอกว่าผ่านมันก็คือผ่านมาดีแล้วเพราะฉะนั้นเลยไม่มีฉากไหนที่รู้สึกว่าต้องกลับไปแก้ไขอีกครับทำไมสองคนอยู่ก็เป็นพวกกันอะใช่ครับมันเป็นแบบเราเป็นพวกกันมานานแล้วเธอไม่รู้หรอตามไม่ทันค่ะฉาก NC ไหนที่เรารู้สึกว่าแบบยากที่สุดจริงๆ NC อ่ะจะรู้สึกว่ามันยากอยู่แล้วเนาะในทุกอันแต่ว่าถ้าถามแต่ละคนรู้สึกว่าไหนยากผมว่าในเรื่องของความรู้สึกอ่ะไม่ได้ยากแบบว่าไม่ได้มีไหนยากที่สุดหรือยากน้อยกว่าเพราะความรู้สึกมันก็คือตามฟิลตามคาแรคเตอร์ที่เราได้รับตามการที่เราอยู่กับคาแรคเตอร์นั้นๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้ายากสำหรับผมอ่ะผมให้ยากแบบบล็อกกิ้งยากแบบคิวหรือยากอะไรอย่างงี้ดีกว่าใช่ครับรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นที่มุมที่บล็อกกิ้งที่อะไรพวกนี้มันยากเพราะบางทีเราเล่นกันโอเคพี่เป๊ปบอกว่าอินเนอร์มันได้แต่ภาพมันไม่เห็นอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่ามันจะยากที่ซีนเอาพูดจริงๆนะในเรื่องนี้ทั้งหมดทุกฉาก NC อ่ะสุดบล็อกกิ้งยากกว่าฉากแอคชั่นที่เคยเล่นเลยจริงปะจริงก็ยกตัวอย่างฉากที่เราเจอกันครั้งแรกที่กว่าจะหมุนไปชนไฟหมุนกลับมาเลยใช่ไหมคือภาพมาเลยใช่หมุนไปนู่นหมุนไปนี่หมุนยังไม่ถึงเตียงเวียนหัวซะแล้วหักลงเตียงลุกขึ้นมาถอดเสื้อเหนียวอีกเหนียวจัดแบบโอ้ที่จูบกันแล้วต้องไปดันเข้ากำแพงไปต้องติดพร้อมกับคนที่เปิดแล้วพร้อมกับคนที่ปิดคือเทคนิคมันเยอะมากจริงๆอยากให้ไปรอดูในหนังอยากให้ไปรอดูในซีรีส์ไม่หรอกเพราะส่วนใหญ่คนชอบรอดูหนังฉาก NC แล้วก็รู้สึกว่าฉาก NC อ่ะมันจะต้องแบบเฮ้ยมันอบอวลไปด้วยแบบความสมูทความรักแน่ๆเลยแต่ว่าคนดูไม่ค่อยรู้ว่าตอนถ่ายอ่ะมันเป็นไงโอ้เหนียวกันแบบว่าเหนียวสุดคือแอร์ไม่มีแอร์ฝุ่นเยอะมากทั้งโกดังแบบจริงๆมันเป็นโกดังร้างเป็นโกดังร้างเป็นบ้านของโจไหนจะเทคนิคไหนจะเทคนิคกล้องเทคนิคไฟเทคนิคนักแสดงเทคนิคไอ้ที่พี่เป๊ปให้ยกไอ้เนี่ยโดนหรือเครนขึ้นตอนขึ้นมาหน้ามันจะต้องแบบอยู่ตรงล็อกที่พอดีกับอันนั้นน่ะคือ EP 1โอ้โหท่านเราหาเปียกไม่ไหววันเหนื่อยมากเลยว่าใช่แล้วพอคัดปุ๊บทิ้งตัวลงเตียงทั้งสองคนแล้วแบบได้ไหมวะพี่แล้วพี่ชอบมากเลยตอนที่เราสองคนทิ้งตัวลงนอนใช่ป่ะเพราะว่าเราเหนื่อยทีมเบื้องหลังเข้าเลยเว้ยโมเมนต์จินแล้วทุกคนแบบไอ้สองคนที่แบบตายเลยแล้วครับลอยไปหมดแล้วแต่พูดจริงๆว่ายากจริงบล็อกกิ้งยากจริงๆแต่ถ้าพูดถึงเรื่องความรู้สึกหรืออะไรเงี้ยผมเชื่อว่าด้วยตัวภูมิเองด้วยตัวเราเองเราทุกคนก็ทำงานบ้านมาค่อนข้างเยอะมันน่าจะมันไม่ได้มีปัญหาเรื่องอารมณ์ของฉาก NC เลยไม่แต่พี่ชอบเรื่องนึงนะว่าที่เราสองคนจูนฉาก NC กันได้เร็ว
ตั้งแต่เวิร์กช็อปแรกอันนี้แบบขอชมแบบจริงจังคือวันที่พอเวิร์กช็อป Intimacy กันปุ๊บครั้งแรกอะแล้วเห็นเป็นกัน2 คนแล้วพอเราเปิดใจกันปุ๊บอะพี่เดินออกมาแล้วพี่บอกทรายเลยว่ากูรอดแล้ว ที่จะพูดในห้อง จริงจังมากแล้วรู้สึกว่าแบบแล้วพอมาหน้างานจริงๆอ่ะพี่เป๊กรู้สึกว่าฉาก NC มันต้องไว้ใจกันสูงมาก แล้วพวกหนูเป็นคนไว้ใจกันได้เร็วแล้วทำให้รู้สึกว่าไม่ว่าบล็อกกิ้งจะยากขนาดไหนพี่ก็ต้องขอบคุณมากด้วย ตรงครับ คำถามต่อไปถ้าโจไม่ใช่ภูมิอัพว่ามันจะเป็นยังไง คิดไม่ออกเลยอ่ะที่พูดจริงๆเนี่ยคิดไม่ออกเลยเพราะว่าภาพโจกับภาพภูมิมันซ้อนกันไปแล้วอ่ะหมายถึงว่าจริงๆคิดไม่ออกว่าถ้าโจต้องกลายเป็นแบบใครอะค่ะแบบไม่รู้อ่ะอย่าเลยพี่จัดเป็นผู้จัดการผมเนอะแค่โจต้องเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ภูมิที่ไม่ใช่หน้าเนี้ยหรือแม้กระทั่งขนาดตอนเล่นกับวินเนอร์เองอ่ะก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่โจที่เรารู้จักเนี่ยที่เราให้ใจอ่ะที่เราให้ใจไปตอนแรกเพราะโชคดีที่ซีแรกๆเริ่มมาถ่ายนู่นเลย บ้านโจใช่โอ้ยก็6 คิวแรกตั้งแต่คิวแรกเอาคิวที่2จูบเลยเริ่มมาหลังจากนั้นก็จูบหมดจนจบโกดังก็คือถ้าเกิดว่าวันไหนที่เราไม่จูบกันคือมาไม่ถึงกองจริงเดินมาคุยกันวันนี้จูบกันวันนี้ไม่มีจูบกันว่ะพี่ไม่ได้มันไม่ถึงกองไม่ได้กลับกันถ้าเกิดสมมติว่าหมิงไม่ใช่อัพอะหนูอิมเมจินว่ายังไงเหมือนพี่เลยนึกไม่ออกเลยว่าจะเป็นแบบยังไงก็คือแบบมันพอหมิงปุ๊บก็คือภาพมันก็ขึ้นมาแล้วอะไม่ได้ภาพแค่พี่อัพเลยคือภาพหมิงที่มันอยู่ในความจำในเซเลบัมข้างซ้ายเซลล์ที่ 8,722 อะไรเงี้ยใช่ครับมันฝังอยู่ในส่วนลึกมันเห็นเป็นแบบจะนั่งอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยมันจะเห็นแบบว่าเมื่อกี้คืออัพใช่ไหมใช่เมื่อกี้ก็หมิงแบบว่าทำไมพี่เมื่อกี้คือหมิงค่ะไม่ใช่อัพค่ะโอเคสุดท้ายแล้วไม่แต่พูดจริงๆนะคือถ้ามาถามตอนเนี้ยจะคิดไม่ออกเลยว่าเป็นใครถ้าไปถามตอนเวิร์กช็อปอ่ะอาจจะพอมีคำตอบเก็ตป่ะเหมือนว่าก็อาจจะแบบว่าถ้าไม่ใช่ภูมิหมอก็ไม่รู้อาจจะแบบว่าเป็นอีกแบบไม่อะไรเงี้ยแต่พอมาถามตอนเนี้ยตอนที่มันแบบทุกอย่างมันผ่านมาแล้วอ่ะมันคิดไม่ออกจริงๆมันหลงพอถ้าเกิดตอบว่ามันคิดภาพไม่ออกเพราะว่ามันผ่านมาแล้วอ่ะเป็นเพราะว่าเราเล่นด้วยกันเลยแค่รู้สึกว่าเขาเลยต้องเป็นตัวนั้นปะไม่ด้วยความที่เราเข้าใจโจในฐานะโจนะไม่ใช่เข้าใจโจในฐานะภูมินะคือหน้าเป็นส่วนประกอบหนึ่งใช่แต่ว่าหมายถึงว่าความรู้สึกที่ส่งให้ความรู้สึกต่างๆหรือแม้กระทั่งสกินชิปบางอย่างที่แบบว่าโดนตัวหรืออะไรเงี้ยสิ่งเหล่านั้นมันกลายเป็นโจไปแล้วใช่ปะเหมือนที่พี่เบ๊บเคยพูดเรื่องการเข้าใจคาแรคเตอร์ถ้าเกิดว่ามันเข้าใจมันก็จะเหมือนแบบบทก็คือเป็นหนึ่งในองค์ประกอบคือเราจะรู้แล้วว่าคร่าวๆว่าถ้าเกิดเราโดนสิ่งนี้มามันจะทำอะไรไปเหมือนกับกันก็คือตอนนี้รู้เลยว่าถ้าเกิดว่าแบบหมิงมันเจอเหตุการณ์เนี้ยมันจะรีแอคชั่นยังไงหรือว่าถ้าเกิดว่าโจทำแบบไหนกับหมิงจะทำยังไงหนูจะรู้เลยว่าคนเนี้ยใช่มันจะหมิงที่เล่นโดยอัพจะทำยังไงอย่างงี้ใช่หมิงมันจะแบบมีรีแอคชั่นยังไงกับคนอื่นกับคนรอบข้างกับอะไรเงี้ยครับดีใจด้วยเป็นเนื้อเดียวกันไปแล้วตอนนี้ออกกันไม่ได้แล้วนะอะไรคือออกกันไม่ได้ครับมันเป็นเนื้อเดียวกันคือเป็นตัวละครที่ครับไปต่อดีกว่าครับคำถามสุดท้ายจริงๆไม่ใช่คำถามหรอกพี่อยากให้เราพูดอะไรกับหมิงโดยที่ไม่ใช่ขอบคุณขอบใจว่ะหมิงอยากให้พี่อัพพูดถึงตัวละครหมิงโดยที่ไม่ขอบก็ดีใจที่ครั้งหนึ่งเราได้เจอกันเนาะครั้งหนึ่งเราได้เจอกันได้เข้าใจอะไรหลายๆอย่างจากมุมมองที่รู้สึกว่าโคตรแตกต่างกันเลยแบบในการแบบ react ต่อสถานการณ์บางอย่างสถานการณ์ตรงหน้าหรือสถานการณ์ใดๆในชีวิตประจำวันก็ตามดีใจที่ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของมนุษย์คนหนึ่งที่ชื่อว่าหมิงคือไม่ได้มีถูกหรือผิดในการกระทำใดๆแต่ว่าทุกการกระทำของหมิงมันคือมนุษย์คนหนึ่งที่เติบโตมาในรูปแบบหนึ่งที่อาจจะแตกต่างตัวเราโดยสิ้นเชิงด้วยแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากหมิงดีใจที่ครั้งหนึ่งได้เจอกันพูดอะไรถึงโจโดยที่ไม่ใช่แค่ขอบคุณขอบใจพายกระซิบโอเค
แกล้ง ก็อยากจะบอกว่ามีความสุขได้สักทีนะโจ คือพอมานั่งนึกดูอ่ะมันชีวิตโจมันเศร้าๆแบบว่าทุกๆอย่างเลยอ่ะ เมื่อกี้ในหัวใช้คำว่าเศร้าเลยนะใช้คำว่าบัตรแล้วอะใช้คำว่าบัตรไปแล้วอะ คือมันแบบทุกอย่างเลยอ่ะคือมันแบบคือตอนที่อ่านบทหรือว่าดูอะไรนะครับ เนื้อเรื่องย่ออะครับ มันก็ยังจินตนาการไม่ถึงว่าทำไมจะต้องเจออะไรขนาดนี้เนาะก็แค่แบบโอเครู้ว่าชีวิตมันดราม่าเนาะแต่พอเมื่อได้เข้าไปเล่นแล้วแบบผ่านมาเรื่อยๆรู้สึกว่าโหมันตัวมันแบบหม่นหมองแค่นึกถึงมันก็แบบหมองอยู่ในแบบหม่นอยู่ในใจอะไรเงี้ยครับมันแบบมันเศร้าจริงอะแบบทั้งแต่ละเรื่องการงานพ่อแม่ครอบครัวคนรักอะไรพวกเนี้ยครับโดยเฉพาะหมิงเนี่ยรู้สึกว่าสุดท้ายก็มีความสุขสักทีนะโจอะไรเงี้ยแบบดีใจกับโจก็ยินดีที่ได้รู้จักมากๆแบบเห็นเขาแบบมีความสุขก็แบบดีใจใช่ครับ พี่ขอเน้นย้ำว่าพี่ยินดีที่ได้เราสองคนแบบเป็นทั้งโจและหมิงเนาะเพราะอันเนี้ยรู้สึกว่าตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะมันผ่านการแคสมาเยอะมากๆทั้งสารสองบทอะแล้วคือสองคนเนี้ยเป็นตัวละครอย่างที่ควรจะเป็นในสิ่งที่พี่รู้สึกตั้งแต่แรกเนาะสิ่งที่พี่กังวลที่สุดเว้ยเอาจริงๆอะคือเรื่องเนี้ยเป็นเพราะว่าอัพเล่นเป็นหมิงที่ดีสิ่งที่น่ากลัวคือคนอะยังไงก็คนดูมันสงสารโจเหมือนที่เรารู้สึกว่าแบบให้มีความสุขสักทีได้แน่ๆแต่พี่กลัวมากเลยว่าเดี๋ยวพอตอนต่อไปอะบทหมิงอะมันต้องมีคนสาบมันอะ เขาจะต้องเห็นอีกมุมหนึง ไม่คือพี่รู้สึกว่าแบบก็ขอพูดไว้ตรงนี้ว่าผมกับหมิงไม่ใช่คนเดียวกัน ขอพูดไว้ตรงนี้ก่อน แต่พี่ขอเน้นย้ำว่าถ้าหมิงโดนสาบอะแปลว่าอัพเล่นดี โอเคนะ แต่คนจริงอ่ะถ้านึกถึงหมิงตอนที่แบบเจอแรกๆก็ยังเป็นไรเนี่ย ก็เหมือนที่ตอนแรกมันหนูรู้สึกเหมือนกันปะ ใช่แบบหมั่นเขี้ยวมัน อยากจะหลังมือสักที ปัดแล้วตีมัน แต่สุดท้ายก็รักเขาอยู่ดี ใช่ ตอนหลังก็น่ารัก แต่ตอนแรกอ่ะไปไหนก็ไปถ้าภูมิมองหมิงนะไม่ใช่โจมองนะใช่ เราถึงบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าพี่อัพออกมาหมิงโดนสาบถือว่าประสบความสำเร็จ แล้วขอให้ทุกคนรักทั้งหมิงและโจอย่างที่เขาควรจะเป็นด้วยแล้วกันครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ ครับ ไปเลิก ไม่ต้องสาบเยอะเนาะ